เพิ่งหน่อยหลายพี่น้องร้านเราเข้าร่วมชัยชนะโฆษณากันเนี่ยข้าวกับยำเป็นไงขายดีไหมกินข้าวกันมากินข้าวแป๊บนะคะ กินข้าวแป๊บ มากินจังเลยมากินข้าวก่อน แวะก่อนสั่งข้าวสารไปเอาข้าวสารที่ไหนร้านที่ไหน ฟุตแลนด์ เขาขายยังไงเอาสีอะไรของอะไร เป็นข้าวกล้องแล้วก็ข้าวหอมมะลิ2 แถม 1ของหนูมีโปรแด้ของตาชันน่ะแต่อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตามันมีอะไรบ้างนะมีฉัดกับอะไรบ้างนะมันซื้อ2 แถม 1อ่ะอะไรบัวนะเพิ่งไปเอามาเมื่อวานน่ะหลังไม่ต้องไปไกลหรอกอยากได้อะไรสั่งไม่นั่นแหละมันโลดเยอะเลยใช่ไหมแต่อันนี้เหล้าเบียร์ก็สั่งจากฟุตแลนด์หมดเลยไงแล้วเขาก็มาให้เราไอ้นี่บัตรเราใช่ไหมใช่เซเว่นใช้บัตรก็ได้นี่ใช้ได้ก็ไม่มีชาร์จไม่ใช่เหรอไม่มีชาร์จค่ะเหมือนกับฟุตแลนด์ไงเดี๋ยวรอดูนะโอเคได้ก็เด็กอยู่นี่เยอะก็ซื้อมาทีก็โอ้เป็น10 กระสอบอ่ะนั่นแหละถ้าสั่งเอาเดี๋ยวถ้าวันน่าจะหมดแล้วหนูรอมาถามมาหรอกได้น้องทำงานอยู่เซเว่นเดี๋ยวนี้ต้องเดินขายของเองน่าสงสารคือต้องทำยอดทำเป้าเขาอะมันกับว่าซันไรข้าวโน่นนี่คือเดินขายในบริเวณเขตของเขาอะเพิ่งน้อยหลายบินไปบินมาว่าจับมุมครับ
เยอะละรอบดึกครับแซ่บทำเองกินเองแซ่บเอง
50 บาทนะจ๊ะกับข้าวได้ไหม50 บาทนะจ๊ะกับหมูเจียวใหม่นะจ๊ะอัดใส่พวกข้าวไหมข้าวไหมจ้ะ เก่งเนาะขับรถย้อนสอนเนาะไม่เลี้ยวเราก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้ตลอด ครับครับ
แซ่บกินยังกระเบิดหามเลยข้าวแซ่บเอาเก็บซ้ำนี่ก่อนมื้อหน้ามานั่งเบิ่งกันกินข้าวไหมเด้อ